สดีค่ะพบกับพี่อีกครั้งนะคะเพชรแต้มสีค่ะวันนี้นะคะจะขอแนะนำไม้อีก5โคนที่สวยงามน่ารักนะคะขอเริ่มด้วยเจดนะคะเจดเนี่ยมีเขียวและเหลืองเป็นหลักนะคะแต่ว่าเวลาที่เขาโดนแดดกับไม่โดนแดดเนี่ยสีจะต่างกันอย่างอันนี้เพิ่งโดนแดดเล็กน้อยนะคะเริ่มต้นก็จะเป็นเขียวกับเหลืองแล้วก็มีภูเป็นค่อนข้างจะละเอียดหน่อยค่ะก็มีอันนี้เป็นเขียวเหลืองนะคะมีเริ่มคือโดนแดดแล้วมันจะเริ่มสีแดงขึ้นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของต้นที่โดนแดดไม่เยอะนักแต่อันนี้เป็นต้นที่โดนแดดเยอะๆจะออกได้แดงถึงขนาดนี้จนบางครั้งเราไม่นึกว่าเขาเป็นเจดนะคะเพราะกลายเป็นแดงทั้งลูกแต่นี่ก็คือเจดค่ะนี่ก็คือความงามที่แปลกๆนะคะก็ส่วนต่อไปก็คือเป็นต้นใหญ่ของเจดอันนี้เป็นเจดต้นใหญ่นะคะเจดต้นใหญ่ก็จะมาทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งเขียวนะคะส่วนใหญ่แล้วหัวเขาจะเป็นป้อมๆลักษณะป้อมแล้วก็หนามยาวหน่อยนะคะอันนี้พี่ขอแนะนำว่าควรจะเลี้ยงเป็นต้นเดี่ยวไม่ควรจะเลี้ยงเป็นกอค่ะเพราะเป็นกอแล้วเหมือนมันจะอาจจะดูรกไปนิดนึงพอเป็นต้นเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะสวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็การที่จะมีดอกหรือมีหน่อเนี่ยจะช้ากว่าสายพันธุ์อื่นนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะสวยคือต้องใหญ่จริงๆแล้วถึงจะเริ่มมีดอกมีหน่อค่ะแต่ก็จะสวยอย่างเงี้ยนะคะมีแดงมีเหลืองมีเขียวนะคะอันนี้เป็นเจดนะคะอันนี้เป็นลักษณะของเจดส่วนอีกคนหนึ่งที่น่ารักมากก็คือมาร์เบิลค่ะมาร์เบิลเนี่ยโคนพื้นฐานเนี่ยจะเห็นว่าเหลืองกับเขียวเป็นหลักบางทีออกดูจะเป็นขาวๆด้วยถ้าเขาไม่โดนแดดนะคะสีเขาจะออกเป็นขาวเลยหมายถึงว่าเป็นเหลืองอ่อนกับเขียวอ่อนก็จะดูไม่ค่อยมีสีสันแต่พอเขาโดนแดดปุ๊บสีจะมาเลยค่ะอันนี้ก็จะสีเยอะขึ้นแต่ข้อควรระวังของมาร์เบิลเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเขาเนี่ยผิวจะบางมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมีน้องๆหลายท่านที่รับไปแล้วบอกว่ามาร์เบิลทำไมมีเป็นร่องรอยสีน้ำตาลอยู่ที่โคนบ้างที่โน่นที่นี่บ้างอันนี้เป็นเพราะผิวเขาบางเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องความชื้นอย่าให้เขาชื้นมากพอชื้นมากปุ๊บเขาจะเกิดริ้วรอยขึ้นมานะคะบางทีเป็นคราบเหมือนเรียกกันว่าคราบน้ำนั่นก็คือมาจากการที่ชื้นเกินไปแต่ว่าผิวเขาบางมากนะคะในบางครั้งเราอาจจะต้องช่วยด้วยการที่สเปรย์พวกยาฆ่าเชื้อราอ่อนๆให้เขาเพื่อให้ผิวพรรณเขาสวยขึ้นนะคะเพราะว่าเขาจะไวต่อคราบต่างๆมากเลยอันนี้ต่อไปเป็นมาร์เบิลอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้เมื่อเขาโดนแดดเขาจะไปเห็นสีแดงเลยค่ะอันนี้คือแดดจัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งจะเป็นไม่เหลือเหลืองเลยแต่ว่าพอกลับมาอยู่ในที่ร่มเขาจะกลับมาเหลืองใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้แดงอยากได้สีจัดก็ให้เขาอยู่แดดเยอะๆนะคะเรามาดูมาร์เบิลอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นมาร์เบิลต้นใหญ่เขาก็จะอันนี้โดนแดดไม่เยอะสีก็จะออกทางเหลืองและเขียวนะคะเป็นเหลืองเขียวกระจายทั่วถึงกันทั้งต้นเลยแต่ว่าก็จะมีความงามไปอีกรูปแบบหนึ่งก็คือลองดูนะคะน่ารักมากอันนี้ข้างบนนี่หัวนี่ก็เริ่มเป็นเคลสแล้วค่ะเริ่มมีภูแทรกนะคะแล้วก็สีก็จะน่ารักแต่ถ้าอยากได้แดงเยอะๆก็พาไปตากแดดนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องความชื้นค่ะสำหรับมาร์เบิลนี้นะคะแตกต่างระหว่างมาร์เบิลกับเจดนะคะมันจะใกล้เคียงและคล้ายคลึงกันมากนะคะต้องเรียกว่าใช้ประสบการณ์แล้วก็ค่อยๆศึกษาและดูกันไปนะคะอย่างที่จะบอกว่ามาร์เบิลก็มีเขียวที่ขอบบางต้นของเจดกับมาร์เบิลก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะเพียงแต่ลายของมาร์เบิลเนี่ยจะออกเหมือนคล้ายๆลายหินอ่อนนะคะตัวยิ่งโตยิ่งเห็นชัดนะคะแต่ว่าเล็กๆเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดถ้าจะเลือกระหว่างเจดกับมาร์เบิลอาจจะต้องลองค่อยๆพิจารณากันสักนิดนึงนะคะส่วนสำหรับมาร์เบิลต้นใหญ่เนี่ยสีกับถ้าเทียบมาร์เบิลกับเจดต้นใหญ่เราจะเห็นชัดเลยค่ะว่าเขาจะมีความแตกต่างกันเยอะที่เนื้อผิวของภูแต่ละภูจะไม่เหมือนกันนะคะลักษณะลวดลายของเขาอะนะคะลองค่อยๆดูกันไปนะคะแล้วก็จะค่อยๆเข้าใจมากขึ้นค่ะคนต่อไปที่จะคุยถึงนะคะในวันนี้ก็คือบุษราคำนะคะบุษราคำเนี่ยค่ะ
เขาจะมีโคนของกลีบที่กว้างแบนนะคะแล้วก็มีสีเหลืองเกือบจะทุกตุ่มหนามนะคะเหลืองเกือบทั้งหมดเลยก็จะเป็นเหลืองกับเขียวเท่านั้นนะคะแต่จะเป็นสีอ่อนสีแก่ขึ้นอยู่กับหนามขึ้นอยู่กับแดดนะคะสมมุติว่านี้เนี่ยอาจจะแดดไม่แรงมากแดดน้อยนะคะก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองที่ขึ้นมาเนี่ยจะกระจายแล้วก็ไม่เข้มจัดนะคะสีก็จะไม่มีแดงนะคะเป็นสักคำนี้มันจะออกเป็นสีเหลืองและเขียวค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแคทไซน์ค่ะแคทไซน์นี่ก็เป็นคนที่เป็นที่นิยมมากเลยนะคะเพราะว่าลักษณะของเขาน่ารักมากเขาจะมีจุดขาวๆที่บนยอดของหนามแล้วก็สีเหลืองที่ขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นมาตามตุ่มหนามต่างๆแล้วก็มีสลับด้วยสีแดงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามีเหลือบขาวๆอยู่ที่บนสันบนตุ่มหนามเนี่ยเวลาเรามองแล้วทำให้พี่นึกถึงแคทไอพลอยที่ชื่อแคทไอนะคะมันจะมีเหลือบขาวๆให้เห็นอย่างนี้ค่ะนั่นอันนี้ก็จะสวยไปอีกอย่างเนี่ยอันนี้เป็นต้นเล็กนะคะต้นเล็กแคทไอต้นใหญ่เนี่ยก็จะมีความงามไปอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมีหนามที่ค่อนข้างยาวนะคะต้นนี้แล้วก็มีเป็นคริสด้วยนะคะหัวเป็นคริสด้วยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะสีแดงเขาจะขึ้นที่บนตุ่มหนามบนปลายตุ่มหนามเนี่ยค่ะก็จะน่ารักมากดูแล้วก็จะเหมือนแคทไอคิดไปถึงแคทไอนะคะจะสวยมากๆเลยค่ะมองแล้วเหมือนเหลือบเวลาเราขยับเม็ดพลอยที่ชื่อแคทไอเนี่ยเส้นขาวๆก็จะวิ่งไปวิ่งมาเหมือนกับตัวนี้ค่ะเหมือนเรามองไปแล้วก็จะเห็นจุดขาวๆของเขานะคะอันนี้ก็คือแคทไอค่ะวันนี้นะคะโคนสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันนะคะก็จะเป็นโคน Tiger's Eye นะคะก็จะมีสีสันที่ดุดันนะคะแล้วก็ลวดลายก็งดงามค่ะถ้าชอบสีที่ดุดันนะคะก็คงจะต้องเป็น Tiger's Eye นี่แหละค่ะ Tiger Eyes นะคะจะมี2 แพทเทิร์นนะคะอันแรกจะเป็นตัวที่สีดุดันตัวนี้จะเป็นคนละอย่างกันส่วนตัวนี้เนี่ยสีจะอ่อนกว่าแต่ว่ามีหนามยาวนะคะดูแล้วก็จะสวยไปอีกแบบนึงค่ะมันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะจะเป็น2ตัวสำหรับ Tiger Eyes นะคะส่วนต้นใหญ่เนี่ยก็จะสวยนะคะจะดุหน่อยนะคะแต่ว่าเป็นความงามอีกแบบหนึ่งซึ่งต้องสำหรับคนที่ใจรักต้นนี้นะคะก็จะมีสีแดงเยอะแล้วเขียวก็จะเป็นเขียวเข้มๆนะคะแล้วก็จะดูแล้วก็น่ารักดีค่ะอันนี้เป็นกอเลยนะคะสำหรับต้นนี้ก็อายุเยอะแล้วค่ะเพราะว่ากอค่อนข้างแน่นนะคะเอาไว้ดูแล้วก็สวยงามดีค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ EP 2 ในวันนี้นะคะอีก5 โคนผ่านไปแล้วนะคะถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปเราจะมีครบทั้งหมดที่มีโคลนที่เรามีของเพชรแต้มสีนะคะขอบคุณค่ะ